วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับในเสียมเรียบกันนะคะการเช่ารถนะคะเราสามารถติดต่อกับร้านเช่ารถได้โดยตรงนะคะหรือว่าจะให้พนักงานของโรงแรมเนี่ยติดต่อร้านเช่ารถให้ก็ได้ค่ะแต่ว่าในกรณีเนี้ยก็คือจะให้พนักงานของโรงแรมมาติดต่อให้เนาะเพราะว่ามันจะได้ง่ายหน่อยแล้วก็ไม่อยากมีปัญหากับร้านเช่าด้วยก็เลยให้เขาติดต่อให้นะคะหลังจากที่ร้านเช่ารถนะคะเอารถมาส่งให้เนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลในใบเสร็จนะคะมันก็จะมีชื่อเราเพศเราจะเช่าตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนแล้วก็เวลาไหนที่เราเช่าเริ่มเช่าแล้วก็เวลาไหนที่เราจะต้องส่งรถคืนนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นคนมารับรถเองนะคะแต่ว่าสมมติว่าเช่า1วันของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะเหมือนกับว่าเราเช่าวันเนี้ย9โมงเช้าพรุ่งนี้เช้า9โมงเราถึงต้องเอารถไปคืนใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยไม่ใช่ที่เนี่ยคือสิ้นสุดได้แค่ประมาณ3 ทุ่มนะคะแล้วเขาก็จะมารับรถกลับไปถ้าสมมติว่าในกรณีเราเช่า1วันนะแต่ถ้าเราเช่า2วันติดกันเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆต้องลองทำกับทางร้านดูอีกทีนะคะ And so another place you can go, but if you still go this place that the police park, you have to pay to police by yourself. But you just call to the company that can talk to the police. Yeah, but you go to another place another place. So I should stay away from police. Yeah. But if you still go there, the police will try to take the money. How much money? I'm not sure because maybe 25, 15, 20. Oh, so in case that we are around here, right? If I want to come to We can try to Pop Street. around here, Yeah, this Pop Street that's fine. Yeah, can close this way. And this way. This is the way. I cannot go through this way. Yeah, I cannot. Is it near Near river? the river on the river. Yeah, near okay. Old Market. But you can go to Pop Street Old Market, but don't close this way and this one. And this is the way to Anchorvale. I can drive in this way, right? This way. Just forbidden for this. Yeah. Yeah, you can keep the map. Where is Where do you want to I go? don't remember. And this What's is the name? Museum. the museum. Yeah, it's yeah. Yeah. Museum is around here. Yeah, around here. This is the way to go to Anchorvale. Yeah, this way to go to Anchorvale. And you can try this way also. This is the way go to the temple bus. Take it. Yeah, over there. And this way go to Anchorvale. So you can try this way and this way. Okay. Just avoid this way. The main road. Yeah. Okay. Just avoid the road. Yeah. Okay. So, thank you. You're welcome. This is for you. Thank you. ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับในเสียมเรียบเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะ ถึงว่าจะมีใบขับขี่สากลก็ไม่สามารถใช้ได้ที่นี่นะคะ แต่มันก็ตลกดีเนาะมีร้านให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ก็แปลกๆดี แต่ว่าคุยกับร้านเช่ารถแล้วนะคะ คือสามารถเช่าได้แต่ว่าจะต้องหลีกเลี่ยงด่านตรวจหลักๆประมาณ3จุดส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในตัวเมืองทั้งนั้นเลยนะคะตามรูปเนี่ยก็คือจะเป็นจุดแดงๆ3จุดนี่เลยนะคะจะอยู่ในตัวเมืองเลยตัวเมืองเสียมเรียบเลยแล้วก็จะอยู่แถวๆเรียบคลองแถวๆพับสตรีทอยู่เส้นริมคลองใกล้ๆอะไรนะร้านอเมซอนแนะนำนะคะหลังจากได้รถไปแล้วเนี่ยให้แอด WhatsApp ของทางร้านเช่ารถอะค่ะไว้คุยกันด้วยจะดีมากเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาจะ
มีส่งข้อความมาอัปเดตให้ว่าอาจจะมีจุดไหนที่เพิ่มมาที่ไม่ให้ขับผ่านบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะได้ติดต่อกับทางร้านได้โดยตรงนะคะ มีข้อแนะนำนะคะในการเติมน้ำมัน คือปกติเนี่ยที่เสียมเรียบนะคะ มันจะเหมือนบ้านเราสมัยก่อนหรือว่าแถบต่างจังหวัดเนี่ยที่เขาจะกรอกน้ำมัน1 ลิตรเนี่ยใส่ไว้ในขวดไว้ให้เนาะแล้วก็เวลาจะเติมก็ไปบอกเขาว่าน้ำมัน1 ลิตรเติมน้ำมัน1 ลิตรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านค้าชุมชนใช่ไหมคือบางทีเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทีนี้ให้จำภาษาเขมรหรือภาษาคาเมไว้ว่าน้ำมัน1 ลิตรให้พูดว่าซางมุยลิตรไม่รู้เพี้ยนหรือเปล่านะแต่ว่าประมาณนี้แหละซางมุยลิตรก็คือแก๊สโซลีน1 ลิตรคือที่นู่นเขาไม่ได้เรียกน้ำมันว่าออยล์ใช่ไหมเขาเรียกว่าแก๊สโซลีนมันจะแปลว่าแก๊สโซลีน1 ลิตรก็ฝากไว้เนาะเป็นเทคนิคในการเอาตัวรอดเวลาน้ำมันหมดนะคะ So when you finish, you have to tell the receipt to call to the company and take care the motorbike. Thank you. Is it my car key? Yeah. Okay, thank you. Hi. ไม่เอาอีกแล้วนะครับ The red one? Yeah. What a cute one. Okay. Is it how to drive? Is it the same with Honda Cricket? The same. It's automatic. Okay. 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 Where is it? Oh, start. Yeah, you can start. Okay. Limit only 60. Sorry? Limit. The limit. How to see for gasoline? Gasoline is here. Where? If Oh. you need to refill the gasoline, here it will show the red one. The light Okay. is the red one. Yeah. Where is it now? This is the speed. Oh, we cannot see. Maybe have some gasoline. Okay. Thank you. ได้แล้ว มอไซค์กองก้า Honda today สกูตเตอร์แบบนี้เหมือนบ้านเราไม่มีเนอะหรือไม่เคยเห็นส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใช้ จากประสบการณ์การใช้งาน 2 วันนะคะ ก็ราบรื่นดีค่ะไม่ได้มีงอแงอะไรก็ใช้งานได้ปกติเนาะแต่รถมันก็คงไม่ได้ใหม่มากอะไรแต่มันก็ขับได้ไม่มีปัญหานะคะเวลาเบรกก็ไม่ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตก็โอเคผ่านแต่ว่าข้อเสียก็คือไมล์ที่มันโชว์ความเร็วกับน้ำมันมันพังคือมันไม่โชว์อะไรเลยคือไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ยน้ำมันในถังมันเหลือเยอะเท่าไหร่แล้วไม่รู้ด้วยว่ามันจะหมดตอนไหนคือเราต้องกะเดาเองแต่ก็โอเคยังไม่เป็นไรดีที่มันมีร้านขายน้ำมันเยอะอยู่นะคะแล้วถ้าถามว่าขับรถมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยไปเที่ยวตามวัดต่างๆได้ไหมบอกว่าไปได้นะคะไปได้คือทางเขาดีมากเลยทางที่ขับไปวัดโอเคทางสะดวกมากเลยยังไงก็ฝากไว้นะคะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ชอบเช่ามอเตอร์ไซค์ขับนะคะบ๊ายบายค่ะ